สำคัญของกฎหมายนะคะ กฎหมายหมายถึงข้อบังคับกติกาของรัฐที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้บังคับควบคุมความประพฤติของบุคคลในสังคมให้ปฏิบัติตามกฎหมายมีความสำคัญหลายประการค่ะเช่นสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับสังคมและประเทศชาติเป็นหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะกฎหมายทางจราจรพระราชบัญญัติปี พ.ศ. 2522 เพื่อลดอุบัติเหตุและความอันตรายถึงแก่ชีวิตและทรัพย์สินของผู้สัญจรไปมาบนท้องถนนและทางเท้าของการจราจรในปัจจุบัน กฎหมายทะเบียนราษฎร์หมายถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับทะเบียนคนเกิดทะเบียนคนตายทะเบียนบ้านกฎหมายทะเบียนราษฎร์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคมมีดังนี้กฎหมายทะเบียนราษฎร์ 1. สำเนาทะเบียนบ้าน 2. การแจ้งเกิด 3. การแจ้งตาย 4. การย้ายที่อยู่การย้ายที่อยู่มี2ประเภทคือการย้ายเข้าการย้ายออก 5. การทำบัตรประจำตัวประชาชนการทำบัตรประจำตัวประชาชน 1. เป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย 2. มีอายุครบ7 ปีบริบูรณ์แต่ไม่เกิน70 ปีบริบูรณ์ 3. มีชื่อในทะเบียนบ้านหรือมีภูมิลำเนาในท้องถิ่นที่ยื่นคำร้องขอออกบัตรโดยยื่นคำขอทำบัตรประจำตัวประชาชนได้ที่สำนักงานเขตพื้นที่หรือที่ว่าการอำเภอท้องที่ที่ตนมีภูมิลำเนาอยู่ 4. การขอมีบัตรประจำตัวประชาชนครั้งแรกจะต้องยื่นคำขอภายในกำหนด60 วันหากพ้นกำหนดจะเสียค่าปรับไม่เกิน100 บาทบัตรมีอายุการใช้งาน8 ปีซึ่งบัตรจะหมดอายุก่อนวันเกิด1 วันความรู้เกี่ยวกับกฎหมายยาเสพติดให้โทษยาเสพติดให้โทษคือสารเคมีหรือวัตถุชนิดใดๆเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายโดยการรับประทานดมหรือสูบฉีดหรือด้วยประการใดๆและทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจเช่นต้องเพิ่มขนาดของการเสพมีอาการถอนยาเมื่อขาดยามีความต้องการเสพทั้งร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงตลอดเวลาสุขภาพจะทรุดโทรมลงยาเสพติดมี5ประเภทประเภทที่1ยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงเช่นเฮโรอีนยาบ้ายาไอซ์ประเภทที่2ยาเสพติดให้โทษประเภททั่วไปเช่นมอร์ฟีนโคคาอีนโคเดอีนฝิ่นย่างประเภทที่3ยาเสพติดให้โทษมียาเสพติดให้โทษประเภทที่2ผสมอยู่ด้วยตามที่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยาไว้ตามกฎหมายเช่นยาแก้ไอผสมโคเอดีนประเภทที่4สารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่1หรือประเภทที่2เช่นอาร์เทติกแอนไฮไดร์อาร์เทตินฮอดไดร์ประเภทที่5ยาเสพติดให้โทษที่ไม่ได้อยู่ในประเภทที่1ถึงประเภทที่4เช่นกัญชาพืชกระท่อมเห็ดขี้ควายกฎหมายท้องถิ่น 1. เทศบาล 2. องค์การบริหารส่วนตำบล 3. องค์การบริหารส่วนจังหวัด 4. องค์การปกครองกฎหมายที่เทศบาลเป็นผู้ออกเทศบัญญัติกฎหมายที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบลกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาเป็นผู้ออกข้อบัญญัติประโยชน์ของการปฏิบัติตามกฎหมาย 1. ทำให้สังคมสงบสุขและปลอดภัย 2. คนในชาติอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็น 3. เสริมสร้างระเบียบวินัยในสังคม 4. ทำให้บ้านเมืองสะอาด 5. ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบในสังคม 6. ประชาชนทราบสิทธิและเสรีภาพของตนและใช้สิทธิและเสรีภาพของตนได้อย่างถูกต้อง 7. ทำให้การบริหารประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย